สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาแปลกแหวกแนวนิดนึงนะครับจะมาพูดถึงหนังสือปรัชญาพื้นฐานนะครับรากแก้วมนุษย์เนาะปรัชญาแห่งสรรพสิ่งนะครับเล่มนี้มีการตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี1993ครับสำหรับนักปราชญ์คนแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คืออาร์เธอร์โชเปนฮาวเออร์ครับศาสดาแห่งทุตทัศนนิยมนะครับหรือว่าถ้าเรียกผิดขออภัยนะครับเรียกว่าทุตทัศนนิยมแล้วกันเนาะโชเปนฮาวเออร์เนี่ยเป็นนักปรัชญาร่วมสมัยกับเฮเกลครับแต่ไม่ยอมรับให้เฮเกลเป็นผู้สืบทอดต่อจากคานนะครับตามที่ควรจะเป็นเนาะส่วนเฮเกลหรือคานเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดในบทหลังๆนะครับเอาเป็นว่าเอาโชเปนฮาวเออร์ก่อนเนาะการไม่นับถือเฮเกลของเขาเนี่ยรุนแรงถึงขั้นขนาดว่าประกาศนี้เลยนะครับโชเปนเนี่ยผมขอเรียกสั้นๆเนาะไม่มีปรัชญาใดๆในช่วงต่อจากคานมาจนถึงข้าพเจ้าที่เหลือเนี่ยจะเป็นเพียงปรัชญากำมะลอตามมหาวิทยาลัยเอาเป็นว่าอาร์เธอร์โชเปนฮาวเออร์เนี่ยจะพูดให้ฟังนะครับอธิบายสั้นๆแป๊บหนึ่งอะไรแบบนี้ว่าเขาโจมตีอะไรแบบนี้อยู่เนาะเขาได้แสดงความดูหมิ่นครอบคลุมทั่วในข้อความของเขาเขียนไว้ว่าข้าพเจ้าอยากเห็นบุคคลผู้สามารถคุยถึงผู้น่าดูถูกร่วมสมัยได้มากกว่าข้าพเจ้าโชเปนฮาวเออร์เนี่ยรู้ความเป็นอัจฉริยะของเขาเองนะครับด้วยเหตุผลที่อำนาจทางสติปัญญาของเขาเนี่ยพัฒนาไปอย่างลึกซึ้งและมีความชัดเจนครับสิ่งที่ปรากฏเป็นอาหารการต่อผู้อื่นนะครับสำหรับโชเปนฮาวเออร์แล้วเป็นเพียงการยอมรับความสามารถพิเศษยอดเยี่ยมของเขาเท่านั้นดังที่เขากล่าวว่าอุปมาเหมือนบุคคลรู้อยู่ว่าตัวเองเนี่ยสูงส่งกว่าหรือเตี้ยกว่าบุคคลทั่วไปฉันใดก็ฉันนั้นนะครับดังนั้นเขาจึงไม่ลังรอที่จะกล่าวว่าข้าพเจ้าได้ยกม่านที่ปิดบังสัจจะได้สูงกว่ามนุษย์ใดๆก่อนหน้านี้ครับอาร์เธอร์โชเปนฮาวเออร์เนี่ยเกิดที่เมืองแดนซิกครับในปี1788ถึงแม้ครอบครัวของเขาเนี่ยจะเป็นเชื้อสายชาวฮาลันดาครับได้ตั้งรกรากอยู่ในเมืองนี้นานแล้วโดยมีการรักษาแบบแผนประเพณีเก่าแก่เอาไว้ครับพร้อมทั้งอยู่ในกลุ่มพันธสัญญาร่วมมือกันทางการค้าระหว่างประเทศครับบรรพบุรุษของเขาเนี่ยเป็นผู้มีชื่อเสียงและฐานะมั่นคงครับเมื่อพระเจ้าปีเตอร์มหาราชและพระเจ้าจักรพรรดินีแคเธอรีนแห่งรัสเซียเนี่ยเสด็จประพาสเมืองแดนซิกคฤหาสน์ของทวดอาร์เธอร์เนี่ยได้รับการพิจารณาเลือกเป็นที่ประทับของแขกผู้มีเกียรติทั้งสองพระองค์นี้ครับบิดาของเขาเนี่ยเป็นนายพาณิชย์ครับผู้มั่งคั่งช่วงที่เป็นเด็กเนี่ยอาร์เธอร์ได้ติดตามพ่อแม่นะครับเดินทางไปหลายครั้งอันที่ทำให้เขามีความรู้วัฒนธรรมต่างๆเนี่ยและก็พัฒนาตัวเขาให้เป็นผู้ที่มีแนวคิดมีทัศนะกว้างไกลครับแม้ว่าเขาจะได้รับความรู้มาจากการเดินทางไปฝรั่งเศสอิตาลีอังกฤษเบลเยียมนะครับและเยอรมนีการศึกษาอย่างเป็นระบบในระยะเริ่มแรกของเขาเนี่ยไม่ปฏิปต่อกันนะครับแต่ความสามารถในการเรียนรู้ของเขาเนี่ยดีเยี่ยมจนสามารถชดเชยการศึกษาภาคบังคับชั้นพื้นฐานได้อย่างรวดเร็วครับเมื่ออายุ9ขวบครับได้เรียนหนังสือที่ฝรั่งเศสจากนั้นอีก2ปีต่อมากลับมายังเยอรมนีครับหน้าที่นี้การศึกษาของเขาเนี่ยเตรียมการเพื่อเป็นพ่อค้าเสียส่วนใหญ่ครับโดยที่ให้ความสำคัญงานวรรณกรรมกรีกโรมันเพียงเล็กน้อยแต่ไม่นานนักโชเปนฮาวเออร์เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าเขาชอบวิชาปรัชญาอย่างยิ่งครับซึ่งเป็นการพัฒนาที่ไม่ชื่นชมแก่บิดาของเขาเลยเนื่องจากท่านเห็นว่าอาชีพนั้นมีจะนำความยากจนมาให้ก็คือพูดง่ายๆว่ายังไงเป็นพ่อค้ามาได้เงินก่อนอยู่แล้วอะไรแบบนี้หลังจากการเดินทางและศึกษาในอังกฤษและสวิตเซอร์แลนด์แล้วโชเปนฮาวเออร์เนี่ยก็กลับมายังแดนซิกและเข้าทำงานเป็นเสมียนการค้าแต่เมื่อบิดาเขาเสียชีวิตและเขาตอนนั้นอายุแค่ประมาณ17 ปีครับท่านผู้ชมเขาจึงเป็นตัวของตัวเองได้โดยไม่มีความผูกพันแนบแน่นอะไรแบบนี้กับมารดาแล้วทั้งนี้เพราะว่าเขาเนี่ยมีมารดามีแนวแบบว่าทัศนะที่ตรงกันข้ามกันก็คือมารดาเนี่ยเป็นผู้ที่มีแนวคิดมองโลกในชีวิตที่เป็นแง่ดีครับหรือสุทัศนนิยมอะไรแบบนี้รักความสุขสบายนะครับส่วนตัวเขาตั้งแต่เยาว์วัยเนี่ยมีความโน้มเอียงมาทางทุทัศนนิยมครับซึ่งก็คือเป็นคนมองโลกคล้ายๆแง่ร้ายท่านผู้ชมลองนึกภาพนะครับแม่เนี่ยเป็นคนเอาเรียกว่าสั้นๆนะครับสุทัศนนิยมก็คือมองโลกในแง่ดีส่วนเขาเนี่ยมองโลกในแง่ร้ายความแตกต่างที่ทำให้เขาอยู่บ้านเดียวกับมารดาไม่ได้เนี่ยซึ่งต่อมามารดาได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองไวมาครับและได้เขียนจดหมายถึงลูกชายเล่าถึงสงครามกลางเมืองเยนะนะครับการยึดเมืองไว้อะไรเงี้ยแม่เขาเขียนมาอย่างนี้ครับแม่อยากจะบอกถึงสิ่งที่ทำให้เธอขนหัวลุกแต่แม่ขอยับยั้งไว้เพราะแม่รู้อยู่แล้วว่าเธอชอบที่จะคุ้นคิดถึงชะตากรรมของมนุษย์เป็นประจำอยู่แล้วเมื่อเข้าสู่อายุ21นะครับโชเปนฮาวเออร์เนี่ยได้รับการศึกษาสมบูรณ์ขึ้นนะครับและดื่มด่ำวรรณกรรมกรีกโรมันอย่างเต็มที่อย่างที่เขาใฝ่ฝันเลยแต่ในขณะเดียวกันครับก็ศึกษาภาษากรีกลาตินและประวัติศาสตร์ไปด้วยนอกจากนี้คณิตศาสตร์ก็อยู่ในความสนใจของเขามาตลอดครับในปีคศ1809ครับเขาสมัครเป็นนักศึกษาแพทย์ครับณมหาวิทยาลัยเกตติงเกนครับในปีต่อมาก็เปลี่ยนเป็นศึกษาคณะปรัชญาครับด้วยความหลงไหลในเพลโตครับผู้ประดุจเป็นเทพเจ้าและคานผู้น่าพิศวงก็คือทั้งคู่เป็นนักปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่เนาะเมื่อจบการศึกษาเขาได้เขียนวิทยานิพนธ์อะไรแบบนี้เนาะเสนอวิทยาลัยเยนะซึ่งได้ตีพิมพ์ปี1813ครับหนังสือเล่มนี้ได้รับการยกย่องสูงสุดจากนักกวีเอกเกอเท่ครับผู้ยอมรับความเป็นอัจฉริยะของโชเปนฮาวเออร์จากผลงานเล่มแรกนี้แต่หนังสือเล่มนี้ไม่ได้รับความสนใจจากนักอ่านมากนัก
และขายไม่ออกครับงานชิ้นสำคัญของโชเปนนะครับเขียนในช่วงปี 1814 และ 1818 ขณะที่อาศัยอยู่ที่เมืองเดรสเดนนะครับแล้วก็ตีพิมพ์ในปี 1819 แต่ก็อีกครั้งหนึ่งครับหนังสือเล่มนี้ก่อให้เกิดความสนใจนิดเดียวครับจำนวนยอดขายน้อยมากทั้งที่เป็นหนังสือบรรจุระบบปรัชญาของโชเปนฮาวเออร์ครบสุดๆครับท่านผู้ชมเขาเชื่อมั่นว่าจากหนังสือเล่มนี้เขาได้มีส่วนเสริมสร้างทางปรัชญาอย่างโดดเด่นที่สุดและยังมั่นใจว่าเขาได้ค้นพบวิธีการแก้ปัญหาทางปรัชญาอันมั่งคั่งนะครับที่ค้างมานานหลายปัญหาด้วยกันนะหรืออย่างที่เขาเขียนไว้ว่าด้วยขอบเขตแห่งความรู้ของมนุษย์ปรัชญาของข้าพเจ้าเป็นทางออกที่แท้จริงต่อปริศนาของโลกเขาดูจะเตรียมตัวไว้สำหรับบทวิจารณ์อันตื้นเขินแน่นอนครับคือถ้าพูดอย่างเงี้ยเนี่ยนักวิจารณ์มาแน่หรือการปฏิเสธอย่างหยาบคายต่องานเขียนของเขานะครับเขาจึงประกาศว่าใครก็ตามผู้ประสบความสำเร็จในการสร้างงานอมตะย่อมจะสะเทือนใจเล็กน้อยต่อการต้อนรับของสาธารณชนหรือทัศนะของนักวิจารณ์อุปมาเหมือนคนปกติถูกคนวิกลจริตด่าว่าฉะนั้นด่าคนวิจารณ์นะครับหนังสือเล่มอื่นๆต่อไปนะครับทำให้เขาเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากขึ้นครับแหล่งปรัชญาของโชเปนฮาวเออร์เนี่ยอยู่ที่การศึกษาที่เอาจริงเอาจังและอารมณ์เป็นส่วนตัวไม่เหมือนใครครับในระยะแรกนะครับท่านผู้ชมอาจารย์ของเขาเนี่ยคนหนึ่งกระตุ้นครับให้โชเปนเนี่ยศึกษาปรัชญาของเปโตรและคานสิศึกษาแบบหนักๆเลยและด้วยอิทธิพลของนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่2คนนี้จึงเกิดผลงานหลักๆของเขานอกจากนี้แล้วนะครับโชเปนฮาวเออร์เนี่ยค้นพบแหล่งความคิดที่มีพลังแต่อาจไม่ใช่แหล่งภูมิปัญญาโดยตรงต่อทฤษฎีอภิปรัชญาของเขานั่นคือคัมภีร์อุปนิทัศน์ครับคัมภีร์อุปนิทัศน์นี้น่าจะเป็นของศาสนาฮินดูเนาะซึ่งก่อให้เกิดความสนใจแก่เขานะครับโดยคนที่ชื่อฟรีเดริกเมเยอร์ครับปรัชญาตะวันออกนี้ช่วยให้โชเปนฮาวเออร์เนี่ยประสานสติปัญญาเข้ากับอารมณ์เข้าด้วยกันเป็นบทสรุปออกมาว่าไม่มีสิ่งใดที่จะรับรู้ได้มากไปกว่าสิ่งที่ปรากฏประหนึ่งเป็นการตอบปัญหาที่ว่านี่คือทุกสิ่งทุกอย่างหรือไม่และนี่คือชีวิตหรือไม่ซึ่งคำตอบก็จะเป็นการตอบรับแบบทุตสนนิยมเนาะทุตสนนิยมของโชเปนฮาวเออร์เนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์ครับแต่เขาปรารถนาที่จะแสดงความแตกต่างระหว่างทุตสนนิยมของเขาซึ่งเป็นการผลิตผลการวิจัยที่เจริญเติบโตของเขาที่มีพื้นฐานอยู่ที่การยอมรับความเขลาอย่างไม่มีอคติฝ่ายหนึ่งและความมุ่งร้ายของคนชั่วร้ายอีกฝ่ายหนึ่งครับเขาเรียกความไม่พอใจอันประเสริฐซึ่งเกิดจากธรรมชาติที่ดียิ่งแต่ขยะแขยงต่อความเลวร้ายที่คาดไม่ถึงและกล่าวเสริมว่าทัศนนิยมของเขาเนี่ยไม่ได้มุ่งหมายที่ปัจเจกคนใดคนหนึ่งแต่ว่าเกี่ยวข้องกับทุกคนซึ่งหมายความว่าไม่ได้เป็นเฉพาะบุคคลแต่เขาหมายถึงภาพรวมเลยท่านผู้ชมปัจเจกชนแต่ละคนนั้นเป็นเพียงตัวอย่างอาจกล่าวได้ว่าระบบอภิปรัชญาของโชเปนฮาวเออร์นั้นไม่ใช่เป็นเพียงแต่หนทางหนึ่งในการแก้ปัญหาอภิปรัชญาแต่น่าจะเป็นเหตุผลทางอภิปรัชญาอย่างละเอียดต่อแนวทัศนนิยมที่มีต่อชีวิตและสิ่งที่เป็นจริงความเข้าใจของเขาต่อธรรมชาติอันเป็นแก่นแท้ของโลกก็ดีการพรรณนาหน้าที่ของเจตจำนงในโลกก็ดีนะครับตลอดจนสถานะของมโนคติที่เกี่ยวเนื่องกับโลกก็ดีล้วนนำเขาไปสู่บทสรุปที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าทัศนนิยมเท่านั้นที่เป็นแนวทัศนะสมเหตุสมผลที่บุคคลผู้มีความคิดจะสามารถมีได้ถึงสภาพชีวิตของมนุษย์เราต่อมานะครับหลักการเหตุผลเพียงพอนะครับท่านผู้ชมดังที่มักเกิดกับกรณีของพวกอัจฉริยะนะครับโชเปนฮาวเออร์เนี่ยได้บรรลุถึงปัญญาญาณทางปรัชญานะครับสำคัญอย่างรวดเร็วและเมื่ออายุยังน้อยอยู่รากฐานระบบความคิดของเขาก่อตัวขึ้นเมื่ออายุประมาณ25ครับจากวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกนะครับเรื่องรากทั้ง4แห่งหลักเหตุผลเพียงพอนั่นเองเดี๋ยวมาดูว่าเป็นไงเนาะในงานนี้โชเปนฮาวเออร์พยายามจะแสวงหาคำตอบที่ว่าข้าพเจ้าสามารถรู้อะไรได้บ้างและธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายคืออะไรสิ่งนี้ดูออกจะยิ่งใหญ่ไหมครับท่านผู้ชมเขาตั้งใจจะเสนอคำอธิบายอย่างละเอียดเกี่ยวข้องกับความเป็นจริงทั้งหมดและสำเร็จได้โดยการอาศัยหลักการแห่งเหตุผลเพียงพอเขานี่แหละครับในรูปแบบที่ง่ายที่สุดแห่งหลักการเหตุผลเพียงพอประกาศว่าไม่มีสิ่งใดปราศจากเหตุผลหรือสาเหตุหรือเหตุว่าในวิชาวิทยาศาสตร์ได้นำเอาหลักนี้มาใช้มากที่สุดครับท่านผู้ชมก็คือไม่มีสิ่งใดปราศจากเหตุผลหรือสาเหตุหรือเพราะว่าเขาอธิบายถึงพฤติกรรมและความสัมพันธ์ทางวัตถุทางกายภาพในลักษณะที่ตอบสนองด้วยความต้องการของเหตุผลหรือความสมเหตุสมผลอย่างเพียงพอแต่โชเปนฮาวเออร์เนี่ยค้นพบว่ามีตัวแปรอื่นอีกนอกเหนือจากรูปแบบเชิงวิทยาศาสตร์แห่งหลักการนี้อะไรแบบเนี้ยเขากล่าวว่าที่เป็นดังนี้เพราะเหตุที่มีวัตถุหรือสิ่งอื่นๆนอกเหนือไปจากสิ่งหรือวัตถุที่นักวิทยาศาสตร์เกี่ยวข้องโชเปนฮาวเออร์เนี่ยได้พัฒนารูปแบบแห่งหลักการเหตุผลเพียงพอออกมาเป็น4รูปแบบซึ่งตรงกับมโนคติ4แบบครอบคลุมขอบเขตทั้งหมดของความคิดมนุษย์วัตถุ4ชนิดซึ่งก่อให้เกิดมโนคติ4แบบดังนี้นะครับข้อ1ครับวัตถุทางกายภาพวัตถุทางกายภาพเนี่ยดำรงอยู่และสัมพันธ์กันตามสาเหตุในอวกาศและการครับสัมพันธ์กันตามสาเหตุนะครับท่านผู้ชมซึ่งเรารับรู้ทางประสบการณ์ปกติของเราและเป็นเนื้อหาของวิทยาศาสตร์ทางวัตถุดังเช่นฟิสิกส์เนี่ยข้อ2อันนี้จะเป็นแบบสั้นๆนะครับท่านผู้ชมข้อ2มโนทัศน์นามธรรม
วัตถุอยู่ในรูปแบบบทสรุปที่เรานำออกมาจากมโนทัศน์อื่นๆขณะที่เราใช้กฎเกณฑ์ของการอนุมานหรือการส่อความข้อ 3 วัตถุทางคณิตศาสตร์ครับในที่นี้เราพบกับวิชาเลขคณิตและเลขาคณิตเป็นต้นที่เกี่ยวข้องกับอวกาศและการนะครับเลขาคณิตมีพื้นฐานอยู่ที่หลักควบคุมตำแหน่งต่างๆของพื้นที่หรืออวกาศส่วนเลขคณิตเนี่ยเกี่ยวข้องกับส่วนต่างๆของการดังที่โชเปนฮาวเออร์เนี่ยกล่าวว่าการคำนวณนับทุกอย่างอยู่ที่ส่วนของการที่เกี่ยวข้องกันเขาสรุปว่ากฎที่ส่วนต่างๆของอวกาศและการเวลาหรืออะไรเงี้ยกำหนดซึ่งกันและกันข้าพเจ้าเรียกว่าหลักแห่งเหตุผลเพียงพอด้วยภาวะหรือ being ข้อ 4 ครับตัวตนได้กลายเป็นวัตถุหรือกรรมได้อย่างไรครับโชเปนฮาวเออร์เนี่ยกล่าวว่าตัวตนเป็นประธานนะครับทำหน้าที่ตั้งใจและประธานซึ่งแสดงความจริงใจนี่เป็นกรรมของประธานซึ่งทำหน้าที่รู้ข้อนี้เราเรียกว่าความสำนึกรู้ตัวเองความสัมพันธ์ระหว่างตัวตนและเจตจำนงของมันก็คือหลักการแห่งเหตุผลเพียงพอสำหรับการกระทำพูดได้สั้นก็คือกฎแห่งดลใจนั่นเองครับข้อสังเกตที่โดดเด่นจากรูปแบบแห่งหลักการ4ประการนี้ก็คือว่าทุกหนแห่งเนี่ยมีความจำเป็นที่ปรากฏอยู่อย่างสม่ำเสมอตลอดขอบเขตของวัตถุทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพมโนทัศน์นามธรรมโชเปนฮาวเออร์เนี่ยเน้นข้อเท็จจริงเรื่องความจำเป็นหรือนิยตินิยมด้วยเหตุนั้นเราจึงต้องพบกับความจำเป็นทางกายภาพทางตรรกะวิทยาทางคณิตศาสตร์และทางศิลธรรมความจำเป็นนี้มีอยู่ในธรรมชาติหรือเนื้อแท้ของสิ่งทั้งหลายข้อนี้ทำให้โชเปนฮาวเออร์เนี่ยมีความเห็นว่าบุคคลมีพฤติกรรมในชีวิตประจำวันด้วยอำนาจความจำเป็นคือบุคคลเนี่ยเพียงแต่มีปฏิกิริยาแรงต่อต้านแรงกระตุ้นที่เกิดจากอุปนิสัยของเขาเท่านั้นตัดปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยออกไปเลยความจำเป็นที่มีต่อสรรพสิ่งนี้ทำให้โชเปนฮาวเออร์เนี่ยสร้างจิตสำนึกอย่างลึกซึ้งในเรื่องทุทัศนนิยมซึ่งซึมแทรกอยู่ในงานเขียนของเขาทั้งหมดเกี่ยวกับสภาพชีวิตคนเราทุทัศนนิยมของเขาเนี่ยย่อมชัดเจนว่าเมื่อเราพิจารณาถึงคำอธิบายของเขาในฐานะเรื่องมนุษย์ในจักรวาลซึ่งเป็นเนื้อหลักในงานเขียนของเขานะครับสำหรับโชเปนฮาวเออร์นะครับบทที่สำคัญข้อที่สำคัญจริงๆก็คงจะเป็นเรื่องของเหตุผลที่เราต้องพบกับความจำเป็นทางกายภาพทางตรรกะวิทยาทางคณิตศาสตร์และทางศิลธรรมความจำเป็นนี้มีอยู่ในธรรมชาติหรือเนื้อแท้ของสิ่งทั้งหลายข้อนี้ทำให้โชเปนฮาวเออร์เนี่ยมีความเห็นว่าท่อนนี้สำคัญนะครับเลยสรุปให้ฟังเนาะบุคคลเนี่ยมีพฤติกรรมในชีวิตประจำวันด้วยอำนาจความจำเป็นครับอำนาจความจำเป็นที่ต้องทำนั่นคือบุคคลเพียงแต่มีปฏิกิริยาต่อแรงกระตุ้นที่เกิดขึ้นมาด้วยความจำเป็นทำให้เกิดเป็นอุปนิสัยของเขานะครับเขาก็เลยทำตามอุปนิสัยของเขาก็เลยบอกว่าตัดปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยออกไปได้เลยนะครับต่อมาผมจะมาพูดถึงลัทธิอัธประโยชน์นิยมนะครับซึ่งก็แปลประมาณว่าปรัชญาเชิงจริยธรรมนะครับที่เชื่อว่าสิ่งซึ่งจะถือเป็นความดีหรือความชั่วอันแท้จริงในโลกนี้อยู่ที่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยสร้างความทุกข์หรือความสุขให้เกิดแก่มนุษย์ครับจริยปรัชญาและปรัชญาการเมืองของเจอร์มี่เบนทัมและจอห์นสจ๊วตมิลเนี่ยได้มีอิทธิพลต่อความคิดและพฤติกรรมทางการเมืองของชาวอังกฤษมากกว่าศตวรรษแล้วนับเป็นเรื่องยากที่จะมีระบบความคิดนะครับสักระบบที่สามารถครองอารมณ์จินตนาการของมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์ต่อเนื่องนานนับชั่วอายุคนได้เช่นเดียวกับปรัชญาที่มีชื่อเรียกกันว่าอัธประโยชน์นิยมสิ่งที่ดึงดูดให้ผู้คนได้ฝังใจอยู่ในระบบความคิดดังกล่าวก็คือความธรรมดาเรียบง่ายและวิธีคิดที่ช่วยยืนยันในสิ่งที่ผู้คนส่วนใหญ่มีความเชื่ออยู่แล้วนั่นก็คือการตั้งสมมติฐานเบื้องต้นว่าความสุขพึงพอใจเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาจากข้อเท็จจริงธรรมดาที่ว่าทุกคนล้วนปรารถนาความสุขนี้เองนักปรัชญาอัธประโยชน์นิยมเนี่ยมีความเชื่อต่อไปว่าทัศนะทางจริยธรรมโดยทั่วไปเกี่ยวกับความดีนะครับอาจจะอาศัยหลักการความสุขมาอธิบายได้ในลักษณะประมาณว่าความดีสูงสุดในปริมาณที่มากสุดหมายความว่าเราจะบรรลุความดีได้ก็ต่อเมื่อปริมาณของความสุขมากที่สุดหรือความสุขสั่งสมมามีมากกว่าปริมาณการสั่งสมความทุกข์ความเชื่อความเจ็บปวดดังนั้นการกระทำที่เชื่อถือว่าดีก็คือการกระทำที่มีประโยชน์ต่อการได้มาซึ่งความสุขและต่อการตัดทอนความทุกข์ลงโอเคไหมครับท่านผู้ชมการอธิบายลักษณะความดีอย่างรวบลัดประมาณนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้เป็นแบบว่าเข้าใจง่ายแต่ในความเห็นของเบนทัมและมิลเนี่ยยังคิดว่าเป็นการอธิบายที่ถูกต้องตรงตามหลักวิทยาศาสตร์ด้วยเพราะในขณะที่ทฤษฎีจริยศาสตร์สมัยก่อนนะครับนิยามความดีไว้ในฐานะที่เป็นประกาศสิทธิ์ของพระราชาเป็นกฎเหตุผลเป็นความสมบูรณ์ในตัวของวัตถุประสงค์แห่งธรรมชาติมนุษย์หรือมิเช่นนั้นก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องทำที่จะต้องกระทำซึ่งล้วนแต่เป็นวิธีอธิบายที่ก่อให้เกิดข้อสงสัยตามมาเสมอว่าประกาศสิทธิ์กฎวัตถุประสงค์และหน้าที่ดังกล่าว
มีองค์ประกอบอย่างไรของพวกฝ่ายอัธประโยชน์นิยมเนี่ยกลับดูเหมือนจะประเมินการกระทำทุกอย่างด้วยมาตรฐานที่คนคุ้นเคยกันอยู่ก็คือใช้ความสุขตามความพึงพอใจเป็นเกณฑ์ครับนักคิดฝ่ายอัธประโยชน์นิยมเนี่ยจะพากันเพิกเฉยต่อคำสอนเกี่ยวกับคุณธรรมทางเทววิทยาจะหมางเมินทฤษฎีจริยศาสตร์คลาสสิกของเปโตรกับอริสโตเติลครับและจะไม่ยอมใส่ใจในระบบจริยศาสตร์ใหม่ที่เพิ่งจะกำหนดขึ้นโดยคานด้วยแต่จะพยายามก้าวเดินลอยตามความคิดของนักปรัชญาฝ่ายประสบการณ์นิยมที่เป็นคนร่วมชาติของอังกฤษด้วยกันฮอฟเนี่ยได้พยายามคิดสร้างหลักการทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์มาก่อนหน้านั้นโดยหันหลังให้กับความคิดจริยธรรมแบบดั้งเดิมโดยสิ้นเชิงแต่กลับไปเน้นเรื่องความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ทั่วไปที่ดำเนินไปเพื่อความสุขความพึงพอใจของตนส่วนโฮมส์เนี่ยก็ได้ปฏิเสธความซับซ้อนของปรัชญาและเทววิทยาดั้งเดิมเช่นกันโดยได้สร้างระบบความคิดเกี่ยวกับปัจเจกของคนขึ้นมาโดยได้สร้างระบบความคิดเกี่ยวกับปัจเจกชนของเขาขึ้นมาเองเขาปฏิเสธคำกล่าวที่ว่ามนุษย์สามารถรู้กฎสากลทางด้านจริยธรรมได้มากกว่าจะรู้กฎสากลทางฟิสิกส์เขาปฏิเสธนะครับสำหรับฮูมนะที่ปฏิเสธเรื่องนี้นะครับการเริ่มต้นเรื่องจริยศาสตร์ต้องเกี่ยวข้องกับคุณลักษณะภายในตัวตนอย่างหนึ่งนั่นก็คือความเห็นอกเห็นใจอันเป็นคุณลักษณะที่ทุกคนเนี่ยสามารถร่วมกันและเป็นการสัมผัสสายใยที่มนุษย์โยงกันสิฮูมนะครับความเห็นอกเห็นใจเป็นความสุขที่เรารู้สึกได้เมื่อเรานึกถึงความสุขของผู้อื่นด้วยเหตุผลนี้เองความรู้สึกนึกคิดทางคุณธรรมของเราช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้ว่าสิ่งที่มีคุณค่าแก่การกระทำคือสิ่งที่สร้างความสุขและลดความเจ็บปวดได้นั่นเองจอห์นล็อกก็ได้กล่าวไว้ด้วยถ้อยคำที่คล้ายคลึงกันว่าสิ่งซึ่งมีแนวโน้มที่นำไปสู่การก่อให้เกิดความสุขเราเรียกว่าความดีส่วนสิ่งที่โน้มไปสู่การเกิดความทุกข์ความเจ็บปวดให้แก่เราเรียกว่าความเลวครับในแง่ของจริยปรัชญานะครับเบนทัมกับมิลเนี่ยไม่ใช่ผู้สร้างหลักการอะไรใหม่ๆเนาะผมจะมาพูดถึงเบนทัมกับมิลนะครับเพราะหลักการทั่วไปของอัธประโยชน์นิยมเนี่ยได้กล่าวถึงอย่างกว้างๆโดยนักปรัชญาสมัยก่อนหน้านี้แต่สิ่งที่ทำให้เบนทัมและมิลมีความโดดเด่นในฐานะนักอัธประโยชน์นิยมที่มีชื่อเสียงที่สุดคือการที่ทั้งสองเนี่ยได้เชื่อมโยงหลักอัธประโยชน์นิยมเข้าเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆได้ในสมัยของเขามากกว่าที่เคยมีมาในสมัยไหนพร้อมๆกันนะเขาทั้งสองได้ทำหน้าที่วางรากฐานทางปรัชญาให้แก่อังกฤษในศตวรรษที่ 19ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงรากฐานทางความคิดเท่านั้นแต่ยังเป็นรากฐานแห่งการปฏิรูปวิธีการปฏิบัติอีกด้วยทีนี้จะมาพูดถึงเจอร์มี่เบนทัมครับเบนทัมเนี่ยเกิดที่ถนนเลดไลออนนะครับย่านเฮาสดิสในกรุงลอนดอนเมื่อปี 1748เขาได้ส่อแววอัจฉริยะทางการคิดมาตั้งแต่อายุยังน้อยครับท่านผู้ชมครับขณะที่เขาอายุ3ปีเนี่ยก็ปรากฏว่าเขาได้เรียนไวยากรณ์ภาษาละตินแล้วครับและเมื่ออายุ8ปีเนี่ยถูกส่งไปเรียนที่เวสต์มินสเตอร์ครับซึ่งเขาได้ความเห็นภายหลังว่าเป็นการสอนที่น่าสมเพชครับก็เดาอาจจะไม่ชอบบ้างไม่รู้เพราะอะไรนะครับต่อมาเขาได้ศึกษานะครับที่ออกฟอร์ดขณะอายุ12ปีตลอดระยะเวลา3ปีเขาเรียนอยู่ที่นั่นครับคงจะไม่ใช่ช่วงที่มีความสุขนักเพราะมีความรู้สึกขัดเขินหรืออะไรแบบนี้ครับและไม่เห็นด้วยกับกิจวัตรอันเกียจคร้านของเพื่อนร่วมสำนักเขาได้ปริญญาตรีในปี 1763แล้วก็ศึกษาต่อนะครับตามประสงค์ของบิดาผู้ต้องการให้เขาได้ฝึกฝนเตรียมสำหรับอาชีพทางด้านกฎหมายในปีเดียวกันนั่นเองเขาได้เดินทางกลับไปยังออกฟอร์ดครับเพื่อแสวงหาประสบการณ์ทางปัญญาที่สำคัญก็คือได้ฟังการบรรยายเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายโดยเซอร์วิลเลียมแบ็กสโตนประสบการณ์ครั้งนั้นมีความสำคัญต่อเขามากเพราะเมื่อได้ฟังคำอธิบายนะครับสมาธิจดจ่อเลยเขาจับใจความได้ทันทีครับว่ามันไม่สมเหตุสมผลว่าแบ็กสโตนพูดเรื่องการเคารพสิทธิธรรมชาติครับและได้จุดประกายปัญญาแก่เขาในการสร้างทฤษฎีกฎหมายของเขาขึ้นมาเองครับลากยาวชักแม่น้ำทั้ง5มาเพื่อจะรอถึงอันนี้แหละเจอร์มี่เบนทัมเนี่ยด่าคนที่เขากำลังบรรยายอยู่ครับแบ็กสโตนเนาะบอกว่าไร้สาระเป็นความไร้สาระของการเล่นโวหารนับเป็นความไร้สาระที่แขวนอยู่บนโครงลานชั่วคราวโอ้โหเบนทัมเนี่ยจบการศึกษาระดับปริญญาโทในปี 1776 ครับและกลับไปลอนดอนอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอยากกระตือรือร้นที่จะประกอบอาชีพเกี่ยวกับด้านกฎหมายนะครับพร้อมทั้งยังเกิดความคิดต่อต้านนะครับการมีอาชีพทนายความอีกด้วยเขาเอาต่อต้านอาชีพทนายความนะครับท่านผู้ชมเขาถูกดึงตัวไปมีบทบาทกิจกรรมทางด้านหนังสือแทนซึ่งทำให้เขามีโอกาสได้พยายามรณรงค์เพื่อให้เกิดระเบียบและจรรยาบรรณขึ้นในวงการที่เขาคิดว่ากำลังทำอยู่ด้วยเหตุผลนี้นะครับบทบาทหลักของเบนทัมคือการเป็นนักปฏิรูปแนวโน้มทางปรัชญาของเขาเนี่ยได้รับอิทธิพลเป็นส่วนใหญ่มาจากจอห์นล็อกครับนักปรัชญาประสบการณ์นิยมผู้เป็นเจ้าของความคิดที่แจ่มกระจ่างและเสรีกลายเป็นเสมือนอาวุธทรงพลังที่เบนทัมเนี่ยหยิบมาใช้ขจัดอคตินานาทางความคิดนอกจากนี้เขายังได้รับอิทธิพลจากฮูมเบนทัมเนี่ยได้อ่านผลงานของฮูมแล้วรู้สึกว่าได้ประโยชน์ประหนึ่งทำให้ม่านตาของเขาเนี่ยเปิดออก
นะครับเพื่อพิจารณาปัญหาจริยปรัชญาที่แจ่มแจ้งมากขึ้นก็คือเบนทัมเนี่ยอ่านงานเขียนของบุคคลที่สำคัญแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนอารมณ์แบบมาตกผลึกของตัวเองเนาะหนังสือเล่มแรกของเบนทัมนะครับตีพิมพ์ออกมาในปี1776ครับเป็นหนังสือที่กล่าวโจมตีแบ็กสโตนโดยตรงนะครับชิ้นนี้ของเขาเนี่ยแสดงความแตกต่างอย่างตรงกันข้ามกับเอกสารชุดหนึ่งของแบ็กสโตนซึ่งปรากฏออกมาในปีเดียวกันนะครับอันเป็นงานที่เบนทัมคิดว่าเสมือนหม้อรวมของกลุ่มคำที่สับสนหน้าหัวล่อซึ่งผู้ประพันธ์ต้องการยืนยันเรื่องสิทธิตามธรรมชาติอยู่ตลอดกาลก็คือเป็นการด่านั่นแหละเนาะแล้วก็งานเขียนของเบนทัมครับมีหลายเล่มเนาะโอเคมาพูดถึงหลักการแห่งอรรถประโยชน์นิยมดีกว่าในหนังสือของเบนทัมนะครับมีเล่มหนึ่งเนาะขึ้นต้นด้วยประโยคที่น่าสนใจแล้วก็น่าประทับใจว่าธรรมชาติได้กำหนดให้มนุษยชาติเนี่ยตกอยู่ภายใต้การกำกับของอำนาจ2 อย่างที่คอยเป็นเจ้านายอยู่ได้แก่ความเจ็บปวดและความพึงพอใจมีเพียง2 อย่างนี้เท่านั้นที่คอยชี้แนะและสิ่งที่เราควรกระทำพร้อมทั้งคอยกำหนดสิ่งที่เรากระทำนั่นก็คือความเจ็บปวดหรือความพึงพอใจเราพึงพอใจที่จะอยากมีอันนี้เราเจ็บปวดที่เธอทิ้งฉันไปมันก็เลยเป็นตัวกำหนดกฎเกณฑ์เราทั้งหมดฉันรู้สึกเจ็บปวดที่ตกงานฉันรู้สึกอะไรแบบเนี้ยมันก็คือการกำหนดของเราก็คือเราเป็นทาสของ2 อย่างนี้นะครับการผูกพันเนี่ยขึ้นกับความเจ็บปวดและความพึงพอใจนั้นเป็นข้อเท็จจริงที่เรารู้กันอยู่การปรารถนาความพึงพอใจกับการหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดเป็นข้อเท็จจริงที่ชัดเจนเช่นกันแต่ในอีกเพียงไม่กี่ประโยคถัดมาเบนทัมเคลื่อนประโยคข้อเท็จจริงที่ว่าคนเราปรารถนาความพึงพอใจตอนแรกเขาบอกว่าคนเราปรารถนาความพึงพอใจใช่ไหมเขาเปลี่ยนมาเป็นประโยคเชิงตัดสินเราควรจะแสวงหาความพึงพอใจเราปรารถนาความพึงพอใจเราปรารถนาเราก็แค่ปรารถนาแต่ถ้าเราควรจะแสวงหาเนี่ยมันคืออีกแบบหนึ่งเลยนะเขาเปลี่ยนทันทีโดยที่ไม่ได้แถลงว่าจะเป็นยังไงซึ่งเท่ากับว่าเขาได้เปลี่ยนประโยคแสดงข้อเท็จจริงเชิงจริยวิทยาให้กลายเป็นประโยคแสดงจริยธรรมตามหลักแห่งอรรถประโยชน์นั่นเองหลักการแห่งอรรถประโยชน์นี้เบนทัมหมายถึงหลักการที่ใช้รับรองหรือไม่รับรองว่าการกระทำใดๆตามแนวโน้มที่ปรากฏจะเป็นการเพิ่มพูนหรือบั่นทอนความสุขในภาษาของเบนทัมเนี่ยคำว่ารับรองหรือไม่รับรองเนี่ยมีความหมายเท่ากับคำว่าดีหรือเลวนะครับถูกหรือผิดเลยเขากล่าวว่ามีแต่การกระทำซึ่งสอดคล้องกับหลักแห่งอรรถประโยชน์เท่านั้นที่มักจะชวนให้ผู้คนคิดว่านั้นเป็นสิ่งที่ควรกระทำหรือไม่ควรกระทำหรือเป็นการกระทำที่ถูกต้องเบนทัมตระหนักดีว่าเขายังไม่ได้พิสูจน์ว่าความสุขคือพื้นฐานของความดีและความถูกต้องแต่เขาก็ไม่ได้มองข้ามข้อนี้ไปเขาอธิบายนะครับว่ามันค่อนข้างเป็นธรรมชาติของหลักอรรถประโยชน์นิยมอยู่เองที่ไม่มีใครจะสามารถแสดงให้เห็นความสมเหตุสมผลได้ต้องอาศัยข้อพิสูจน์หรือไม่ดูเหมือนจะไม่ใช่เพราะสิ่งที่นำใช้เป็นข้อพิสูจน์สำหรับสิ่งอื่นย่อมไม่สามารถพิสูจน์ตัวของมันเองได้แกกำลังจะบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นข้อพิสูจน์สำหรับสิ่งอื่นกระบวนการแห่งการพิสูจน์ต้องมีจุดเริ่มต้นอยู่ไหนสักแห่งดังนั้นการพิสูจน์ดังกล่าวจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้และเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นแต่ถึงแม้เบนทัมจะไม่สามารถพิสูจน์ความสมเหตุสมผลของหลักการแห่งอรรถประโยชน์ได้เขารู้สึกว่าอย่างน้อยเขาก็สามารถจะแสดงให้เห็นได้ว่าบรรดาทฤษฎีทางคุณธรรมที่ได้ชื่อว่ามีมาตรฐานสูงกว่าทฤษฎีอื่นๆทั้งหลายล้วนสามารถอธิบายได้ง่ายกว่าโดยการใช้หลักแห่งอรรถประโยชน์นิยมหรือมิเช่นนั้นก็เป็นทฤษฎีที่ต่ำต้อยกว่าเพราะไม่มีความหมายที่ชัดเจนในตัวและยากที่จะคิดติดตามได้อย่างสม่ำเสมอยกตัวอย่างเช่นเบนทัมถือเอาทฤษฎีสัญญาประชาคมเป็นข้ออธิบายถึงเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องมีพันธกิจในการเชื่อฟังกฎหมายนอกจากความยากลำบากในการตัดสินว่าสัญญาหรือข้อตกลงดังกล่าวมีอยู่จริงหรือไม่แต่ส่วนสำคัญอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ฟังเบนทัมยังได้อภิปรายอีกด้วยว่าพันธกิจแห่งการเชื่อฟังนั้นวางอยู่บนหลักการแห่งอรรถประโยชน์นี้โดยแท้แม้ว่ามันจะอยู่ในลักษณะของสัญญาก็ตามเพราะอันที่จริงมันเท่ากับบอกว่าความสุขสูงสุดในปริมาณที่มากสุดจะได้มาโดยการเชื่อฟังกฎหมายเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วทำไมจึงนำทฤษฎีเชิงวิทยาศาสตร์ที่น่าสงสัยอยู่มาเกี่ยวข้องให้ยุ่งยากด้วยในเมื่ออาจจะแก้ปัญหาได้อย่างง่ายดายเพียงพูดว่าการเชื่อฟังกฎหมายย่อมดีกว่าเพราะการไม่เชื่อฟังจะนำมาซึ่งความเสียหายมากกว่าจะนำผลดีมาให้ในทำนองเดียวกันในกรณีที่กล่าวกันว่าความดีและความถูกต้องจากการกระทำอาจจะอาศัยจิตสำนึกทางคุณธรรมหรืออาศัยความเข้าใจหรืออาศัยเหตุผลที่ถูกต้องหรืออาศัยหลักการทางเทววิทยาว่าด้วยเจตจำนงของพระเจ้าเป็นเครื่องช่วยชี้ได้ในกรณีนี้เบนทัมเห็นว่าเครื่องชี้มีความคล้ายคลึงกันอยู่และล้วนสามารถสังเคราะห์ให้เข้ากันได้กับหลักการแห่งอรรถประโยชน์นิยมได้ทั้งสิ้นยกตัวอย่างเช่นหลักการทางเทววิทยาโยงทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากับความพึงพอใจของพระผู้เป็นเจ้าแต่ความพึงพอใจของพระผู้เป็นเจ้าคืออะไรเพราะพระผู้เป็นเจ้าเองก็ไม่เคยตรัสหรือเขียนบอกอะไรไว้เลยแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรคือความพึงพอใจของพระผู้เป็นเจ้า
คำเฉลยก็คือรู้โดยสังเกตความพึงพอใจของเราเองแล้วสะท้อนออกมาในลักษณะที่เป็นความพึงพอใจของพระผู้เป็นเจ้าด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้จึงมีแต่ความเจ็บปวดและความพึงพอใจเท่านั้นที่จะเป็นตัวให้ค่าแก่การกระทำของเราอย่างแท้จริงและไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวหรือชีวิตในสังคมทั่วไปก็ตามเมื่อวิเคราะห์ถึงที่สุดแล้วพวกเราล้วนกำลังเกี่ยวข้องอยู่กับความสุขสูงสุดทั้งนั้นต่อมาจะมาพูดถึงปัจจัยผลักดันนะครับท่านผู้ชมในขณะที่ความพึงพอใจกับความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่ให้ค่าแก่การกระทำต่างๆอย่างแท้จริงทั้งสองสิ่งนี้ประกอบกันเป็นปัจจัยที่ทรงอิทธิพลในการกำหนดพฤติกรรมของเราด้วยเบนทัมเนี่ยได้แยกแยะว่าแหล่งอันเป็นบ่อเกิดของความพึงพอใจและความเจ็บปวดได้นั้นมีอยู่4สถานซึ่งย่อมมีสถานะเท่ากับสาเหตุในการก่อพฤติกรรมได้เขาเรียกแหล่งเหล่านี้ว่าเป็นปัจจัยผลักดันแต่ละปัจจัยเป็นพลังผลักดันที่ผูกพันอยู่กับกฎเกณฑ์ของความประพฤติพฤติกรรมและกฎหมายปัจจัยทั้ง4นี้ได้แก่ปัจจัยทางกายภาพปัจจัยทางการเมืองปัจจัยทางจริยะและปัจจัยทางศาสนาเบนทัมได้อธิบายลักษณะของปัจจัยแต่ละอย่างโดยวิธีการยกตัวอย่างเหตุการณ์ว่าเมื่อทรัพย์สินหรือตัวตนของบุคคลคนหนึ่งต้องสูญไปท่ามกลางกองเพลิงหากเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุย่อมถือว่าเป็นความหายนะอย่างยิ่งแต่ถ้าเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นจากความเลินเล่อของผู้เป็นเจ้าของเองเช่นลืมดับเทียนอาจจะจัดได้ว่าเป็นโทษทันที่เกิดจากปัจจัยทางกายภาพถ้าเหตุดังกล่าวเกิดจากการตัดสินของผู้มีอำนาจนั่นคือโทษทันที่เกิดจากปัจจัยทางการเมืองซึ่งก็เรียกโดยทั่วกันแล้วว่าคือการลงทันแต่ถ้าเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นจากความต้องการและความช่วยเหลือทำให้เกิดขึ้นของเพื่อนบ้านซึ่งไม่ชอบลักษณะนิสัยของเจ้าของทรัพย์ต้องจัดว่าเป็นโทษทันที่เกิดจากปัจจัยทางจริยะและถ้าหากเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นจากความไม่พอใจของพระผู้เป็นเจ้าซึ่งแสดงออกโดยฉับพลันเป็นการตอบโต้บาปที่เจ้าทรัพย์ได้กระทำไว้เช่นนั้นก็เรียกว่าเป็นโทษทันที่เกิดจากปัจจัยทางศาสนาให้เข้าใจตรงกันตรงนี้นะครับแง่มุมทั้งหลายดังกล่าวนี้ทำให้เห็นได้ว่าปัจจัยผลักดันหรือสาเหตุที่ก่อให้เกิดพฤติกรรมเนี่ยหรือการคุกคามของความเจ็บปวดในการใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมผู้บัญญัติกฎหมายย่อมเข้าใจว่าคนทั่วไปจะผูกยึดกับการกระทำใดการกระทำหนึ่งก็ต่อเมื่อมีปัจจัยผลักดันมาเกี่ยวข้องกับเขาอย่างชัดเจนเท่านั้นและปัจจัยผลักดันดังกล่าวจะมีความเจ็บปวดในลักษณะใดลักษณะหนึ่งประกอบอยู่ด้วยเสมอหากพฤติกรรมในแง่ใดที่ผู้บัญญัติกฎหมายได้ตราขึ้นแล้วถูกละเมิดโดยประชาชนโดยเหตุนี้หน้าที่หลักของผู้บัญญัติกฎหมายคือจะต้องวินิจฉัยว่าพฤติกรรมอย่างไรจึงจะสร้างแนวโน้มในการเพิ่มความสุขให้แก่สังคมได้และมีปัจจัยผลักดันอะไรที่จะนำมาซึ่งความสุขดังกล่าวได้คำว่าพันธกิจจึงเป็นศัพท์บัญญัติของเบนทัมที่ชี้ความหมายทางรูปธรรมของคติเรื่องปัจจัยผลักดันเพราะพันธกิจไม่ได้หมายความว่าหน้าที่โดยทั่วไปอีกต่อไปแล้วแต่จะใช้หมายถึงความเจ็บปวดในกรณีที่ไม่เชื่อฟังกฎหมายหรือกฎจริยธรรมเราจะเห็นได้ว่าขณะที่คานเนี่ยได้เสนอว่านักปรัชญาอีกคนนะครับจริยธรรมของการกระทำทั้งหลายขึ้นอยู่กับการตั้งเจตนาที่ถูกต้องโดยไม่ต้องพะวงถึงผลของการกระทำฝ่ายอรรถประโยชน์นิยมเนี่ยจะคิดกับการเป็นตรงกันข้ามคือเชื่อว่าคุณธรรมขึ้นโดยตรงกับผลที่เกิดจากการกระทำนั้นเบนทัมยอมรับว่าแรงบันดาลใจบางอย่างอาจโน้มน้าวให้คือทำในสิ่งที่สามารถสร้างความสุขได้มากกว่าถึงกระนั้นเครื่องบ่งบอกคุณธรรมของการกระทำก็คือตัวความสุขหาใช่แรงบันดาลใจไม่นอกจากนี้เบนทัมเนี่ยยังถือว่าในวงสังคมที่มีบทตัวกฎหมายควบคุมอยู่นะกฎหมายย่อมจะลงโทษได้เฉพาะกับผู้ที่ก่อให้เกิดผลอันเป็นความเจ็บปวดแล้วเท่านั้นไม่ว่าเขาจะมีเจตนาหรือแรงบันดาลใจอย่างไรถึงแม้ว่าอาจจะมีข้อยกเว้นในบางกรณีก็ตามและถึงแม้จะจริงที่ผู้บัญญัติกฎหมายไม่อาจรับเรื่องแรงบันดาลใจได้แต่ปัญหาสืบเนื่องเกี่ยวกับแรงบันดาลใจจัดเป็นปัญหาที่มีน้ำหนักในทางจริยปรัชญาอยู่อย่างไรก็ตามครับดูเหมือนเบนทัมจะเห็นว่าจริยธรรมพันธะทางกฎหมายมีความคล้ายคลึงกันอยู่ในแง่ที่ว่าผลที่เกิดจากการกระทำมีความสำคัญกว่าแรงบันดาลใจที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นต่อมาจะมาพูดถึงการคำนวณปริมาณความเจ็บปวดและปริมาณความพึงพอใจนะครับมนุษย์และผู้บัญญัติกฎหมายแต่ละคนต่างสนใจในเรื่องการหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดและการบรรลุผลความพึงพอใจแต่ในความพึงพอใจและในความเจ็บปวดก็มีลักษณะแตกต่างกันไปตามกรณีดังนั้นจึงถือได้ว่ามีค่าต่างกันนะครับด้วยความสนใจทางด้านคณิตศาสตร์เบนทัมเนี่ยได้คิดเรื่องหน่วยความเจ็บปวดและความพึงพอใจขึ้นมาครับซึ่งเขาเรียกว่าหน่วยดังกล่าวเนี่ยเรียกว่า loss ครับเขาเสนอว่าเมื่อเราจะลงมือกระทำใดๆควรจะคำนวณค่าของหน่วยดังกล่าวเสียก่อนและค่าของหน่วยนั้นจะมากหรือน้อยในตัวของมันเองย่อมขึ้นกับปริมาณความเข้มข้นความยาวนานของระยะเวลาความแน่นอนและความใกล้ตัวครับเวลาพิจารณาเราจะไม่คิดถึงแต่เพียงความพึงพอใจในตัวของมันเองยังจะต้องคำนึงผลที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาในภายหลังประกอบด้วยนอกจากนี้ยังจะต้องคำนวณสภาวะต่างๆเช่นสมบูรณภาพของผลพวงแห่งความพึงพอใจนั้นหมายถึงโอก
อกาสที่ความพอใจนั้นจะก่อให้เกิดอารมณ์ทำนองเดียวกันยิ่งขึ้นไปอีกหรือไม่และคำนวณบริสุทธิคุณของผลนั้นก็คือหมายถึงโอกาสที่ความพึงพอใจนั้นจะกลับก่อเป็นอารมณ์ความเจ็บปวดแทนในภายหลังหรือไม่ประการที่ 7ที่จะต้องคำนึงถึงก็คือข่ายความครอบคลุมของความพึงพอใจนั้นว่ามีจำนวนของผู้ที่ได้รับผลนั้นมีมากน้อยเพียงใดครับจากหลักการคำนวณดังกล่าวนี้จะเห็นได้ว่าเบนทัมเนี่ยได้ให้ความสำคัญในแง่ของปริมาณเป็นหลักการกระทำทุกอย่างจะดีเท่ากันถ้าส่งผลออกมาได้ในปริมาณที่เท่ากันดังนั้นเราอาจจะรวมเอาค่าทั้งหมดที่ได้จากความพึงพอใจไว้ข้างหนึ่งและเอาผลรวมของความเจ็บปวดทั้งหมดไว้อีกข้างหนึ่งแล้วพิจารณาชั่งน้ำหนักของค่าทั้งสองข้างหากเอียงไปในทางข้างความพอใจแสดงว่าการกระทำนั้นมีแนวโน้มจะเป็นการกระทำที่ดีแต่ถ้าหากเอียงไปในข้างทางความเจ็บปวดแสดงว่าการกระทำนั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นการกระทำที่เลวเบนทัมได้เล็งเห็นคำถามที่จะเกิดตามมาว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราจำเป็นจะต้องผูกติดกับวิธีการคำนวณเช่นนี้เสมอไปหรือเปล่าซึ่งเขาก็ได้เตรียมคำตอบไปล่วงหน้าแล้วครับว่าอาจจะมีบางคนมองว่าการพิจารณากฎหมายดังกล่าวเนี่ยด้วยรายละเอียดอันมากมายเช่นนั้นจะเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานหรือเปล่าคนพวกนั้นจึงกล่าวว่าอย่าทำให้ตนเองต้องคอยมายุ่งยากอยู่กับกฎเกณฑ์เหล่านั้นเลยหรือกล่าวว่าตัณหาย่อมไม่มีเวลาให้สำหรับการคิดคำนวณเช่นนั้นอย่างไรก็ตามความชั่วร้ายของความพยายามหลีกเลี่ยงดังกล่าวก็ยังมีหนทางแก้ไขอยู่ในยามประสบกับกรณีสำคัญนะครับที่คาบเกี่ยวอยู่กับระหว่างความพึงพอใจกับความเจ็บปวดจะมีใครเล่าที่ไม่คิดใคร่ควรคำนวณผลมนุษย์จะคิดคำนวณอยู่เสมอแม้บางคนอาจจะคิดน้อยกว่าบางคนอาจจะคิดมากกว่าบางคนแต่ทุกคนก็คิดกันทั้งนั้นครับต่อมาในส่วนของกฎหมายและการลงทันครับเบนทัมเนี่ยนำหลักอรรถประโยชน์นิยมมาประยุกต์ใช้ได้อย่างดีครับโดยเฉพาะในการเชื่อมโยงเข้ากับเรื่องกฎหมายและการลงทันโดยหน้าที่หลักของผู้บัญญัติกฎหมายก็คือการปราบปรามการกระทำบางอย่างและสนับสนุนการกระทำบางอย่างดังนั้นปัญหาคือเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าควรปรามการกระทำลักษณะใดและควรจะส่งเสริมให้มีการกระทำลักษณะใดก็เลยเป็นคำพูดที่มาสู่หัวข้อต่อเนื่องกันมาก็คือวัตถุประสงค์ของกฎหมายวิธีการบัญญัติกฎหมายในความคิดของเบนทัมนะครับจะต้องวัดประเมินผลเสียของการกระทำผลเสียดังกล่าวคือความเจ็บปวดหรือความชั่วร้ายที่เป็นส่วนหนึ่งของผลแห่งการกระทำทั้งหลายการกระทำใดๆที่ส่งผลออกมาเป็นความเลวร้ายจะต้องถูกปรามไว้มิให้เกิดขึ้นเบนทัมกล่าวว่าจะมีทั้งความชั่วร้ายหลักและความชั่วร้ายรองที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับบัญญัติกฎหมายสมมุติว่ามีหัวขโมยคนหนึ่งเนี่ยกระทำความชั่วร้ายให้แก่เหยื่อผู้ต้องสูญเสียทรัพย์สินเช่นนี้ถือว่าเป็นความชั่วร้ายหลักในกรณีเดียวกันการขโมยทรัพย์สินนั้นก่อให้เกิดความชั่วร้ายรองขึ้นด้วยเพราะความสำเร็จของการกระทำการลักทรัพย์นั้นเท่ากับการชี้ชวนให้เห็นว่าโจรกรรมเป็นเรื่องง่ายการชี้ในยะเช่นนี้ถือเป็นเรื่องชั่วร้ายนอกจากการบ่อนทำลายหลักการเคารพต่อสิทธิในสินทรัพย์สินอะไรแบบนี้ครับและส่งผลให้เห็นว่าทรัพย์สินภายนอกสังคมนั้นไม่มีความปลอดภัยสำหรับทัศนะของผู้บัญญัติกฎหมายแล้วโดยปกติจะต้องถือว่าความชั่วร้ายรองมีความสำคัญกว่าความชั่วร้ายหลักเพราะยากที่จะพิจารณาจากกรณีตัวอย่างเรื่องขโมยข้างต้นจะเห็นได้ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายย่อมจะน้อยกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ความมั่นคงปลอดภัยโดยรวมในสังคมอยู่มากกฎหมายมีความเกี่ยวข้องกับการเพิ่มพูนความสุขให้แก่ชุมชนการจะเป็นเช่นนั้นได้จะต้องปราบปรามการกระทำอันจะก่อให้เกิดผลชั่วร้ายตามมาอาชญากรรมหรือคุกคามโดยนิยามแล้วคือการกระทำบ่อนทอนความสุขของชุมชนอย่างเห็นได้ชัดแจ้งเป็นการกระทำเจาะจงให้เกิดความเจ็บปวดขึ้นในทางใดทางหนึ่งและเท่ากับเป็นการลดความพึงพอใจให้แก่ปัจเจกบุคคลหรือส่วนรวมครับการกระทำในลักษณะดังกล่าวนี้เท่านั้นที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายโดยตรงต่อมาพูดถึงการลงทันบ้างครับเบนทัมเนี่ยกล่าวว่าการลงทันทุกอย่างเป็นความชั่วร้ายอยู่ในตัวของมันเองครับเพราะเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความทุกข์และความเจ็บปวดแต่ในขณะเดียวกันวัตถุประสงค์ร่วมของกฎหมายทุกอย่างก็คือการเพิ่มพูนความสุขโดยรวมของชุมชนดังนั้นหากการลงทันได้รับการยอมรับจากทัศนคติแบบอรรถประโยชน์นิยมย่อมแสดงว่าความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากการลงทันจะต้องป้องกันหรือกำจัดความเจ็บปวดที่ใหญ่ยิ่งรุนแรงกว่าในทางใดทางหนึ่งเป็นแน่ด้วยเหตุนี้การลงทันจึงย่อมต้องเอื้อต่อการได้ความสุขความพึงพอใจด้วยที่มากกว่าแง่ของส่วนรวมและย่อมเป็นเรื่องที่ไร้เหตุผลอย่างยิ่งถ้าการลงทันมุ่งผลแต่เพียงเพิ่มความหน่วยความเจ็บปวดให้แก่ชุมชนเท่านั้นอันนี้ไม่ได้เบนทัมก็ประมาณนี้เนาะจะเห็นได้ชัดว่าสำหรับการลงทันที่มุ่งเพียงแต่สร้างความเจ็บปวดให้ผู้ใดผู้หนึ่งเนื่องจากการกระทำของผู้นั้นไปสร้างความเจ็บปวดให้แก่เหยื่อนั้นหลักอรรถประโยชน์นิยมเนี่ยเสนอให้
ให้ตัดออกไปเพราะเห็นว่าจะไม่เกิดประโยชน์อันใดที่จะเติมหน่วยความเจ็บปวดให้แก่สังคมการกล่าวเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าจะปฏิเสธมาตรการลงทันโดยสิ้นเชิงนะครับเบนทัมบอกเพียงแต่หลักการอรรถประโยชน์นิยมเนี่ยโดยเฉพาะเบนทัมนะเรียกร้องให้มีการทบทวนปัญหาว่าเหตุใดสังคมจึงควรลงทันผู้คุกคามและพร้อมกันนั้นจะต้องกระตุ้นให้มีการพิจารณาใหม่ว่ากรณีเช่นนี้จึงจะถือว่าบรรลุหรือไม่บรรลุวัตถุประสงค์ของการลงทันการลงทันไม่ควรส่งผลในกรณีดังต่อไปนี้ก็คือ 1. ปราศจากมูลความผิดเช่นกรณีการละเมิดคุกคามนั้นยอมรับว่ามีการชดใช้ความเสียหายให้และความแน่นอนของการชดใช้นั้นเห็นได้ชัดเจนว่าจะเกิดตามมาในไม่ช้าและความแน่นอนของการชดใช้นั้นเห็นได้ชัดเจนว่าจะเกิดตามมาในไม่ช้าครับก็คือกำลังพูดในเรื่องของการลงทันไม่ควรส่งผลแบบนี้เนาะข้อ 2 ครับในกรณีไม่อาจส่งผลได้ดังประสงค์คือไม่สามารถป้องกันมิให้กระทำความผิดเกิดขึ้นได้เช่นกรณีการบัญญัติกฎหมายภายหลังการกระทำผิดแล้วให้มีผลย้อนหลังหรือเมื่อกฎหมายที่บัญญัติแล้วแต่ยังไม่ได้ประกาศใช้การลงทันยังไม่ควรมีผลในกรณีที่มีเด็กผู้เสียจริตหรือผู้เมาไม้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย 3. ในกรณีที่ไม่คุ้มค่าหรือแพงเกินไปคือกรณีที่โทษทันนั้นไม่ก่อให้เกิดความปั่นป่วนมากเกินไปมากกว่าผลที่จะได้ในฐานะการป้องกันหรือปรามไว้ข้อ 4 ครับในกรณีที่ไม่มีความจำเป็นคือการกระทำผิดอาจได้รับการป้องกันหรือหยุดกระทำไปโดยตนเองโดยไม่ต้องอาศัยการลงทันแต่อย่างใดทั้งนี้เพราะในกรณีเหล่านั้นเบนทัมเนี่ยบอกว่าการลงทันสำหรับการคุกคามที่หนักกว่าจะต้องมีมากจนพอที่จะชักนำให้ผู้คนนึกอยากรับการลงทันสำหรับการคุกคามที่เบากว่ากฎเกณฑ์ดังกล่าวข้างต้นนะครับช่วยให้เบนทัมสรุปว่าการลงทันควรมีลักษณะหลากหลายเพื่อให้เหมาะกับกรณีมีจำเพาะนะครับแต่ละกรณีไปควรจะมีความเท่าเทียมกันคือสร้างความเจ็บปวดที่เสมอกันสำหรับการคุกคามระดับเดียวกันควรจะสามารถประเมินมาตรฐานได้เพื่อให้การลงทันมีสัดส่วนสมกับอาชญากรรมที่มีระดับต่างๆกันควรจะมีลักษณะเป็นแบบอย่างชัดเจนจนผู้มีแนวโน้มจะกระทำการคุกคามสามารถจินตนาการถึงโทษนั้นๆได้ควรมีความพอประมาณด้วยเพื่อมิให้การลงทันเป็นไปโดยเกินกว่าเหตุควรจะเป็นไปเพื่อการปรับปรุงเพื่อมุ่งแก้ไขพฤติกรรมที่ผิดควรจะมีอำนาจบีบคั้นเพื่อคอยยับยั้งผู้ที่คิดอยากกระทำการคุกคามในการเวลาข้างหน้าควรจะสามารถเป็นการชดเชยให้แก่เจ้าทุกข์ได้และเพื่อมิให้เป็นการสร้างปัญหาใหม่การลงทันใดๆควรจะได้รับการยอมรับจากมหาชนอย่างกว้างขวางและสามารถจะผ่อนผันได้ด้วยต่อมาพูดถึงความคิดแบบหัวรุนแรงของเบนทัมนะครับเขาสืบสาวและชี้ความชั่วร้ายส่วนใหญ่ของระบบกฎหมายนั้นอยู่ที่ตัวผู้พิพากษาซึ่งเขาได้กล่าวหาว่าได้สร้างกฎหมายแบบ common law ขึ้นพวกท่านรู้หรือไม่ครับว่าพวกเขาทำอย่างไรกันอันนี้เบนทัมเนาะมันจะคล้ายกับคนที่สร้างกฎสำหรับสุนัขของเขาเองเมื่อสุนัขของท่านกระทำในสิ่งที่ท่านไม่ต้องการให้ทำอีกต่อไปท่านก็คอยจนมันกระทำสิ่งนั้นอีกแล้วท่านก็ตีมันนี่เป็นวิธีที่เหล่าผู้พิพากษาได้สร้างกฎขึ้นมาให้ใช้กับพวกท่านและตัวข้าพเจ้าหลังจากที่เบนทัมเนี่ยได้สาธยายความชั่วร้ายนะครับนานานับประการตามลำดับแล้วเขาถูกกระตุ้นโดยใช้ความกระตือรือร้นแห่งปัญญาให้คิดปฏิรูปความชั่วร้ายเหล่านั้นในทันใดและทำให้เขากลายเป็นนักปรัชญาหัวรุนแรงที่ค่อนข้างจะก้าวร้าวครับเบนทัมเนี่ยเคยพูดไว้นะครับและเหตุใดความเลวร้ายของสังคมและกฎหมายจึงยังคงดำรงอยู่ได้เล่าในเมื่อเขาก็ได้แสดงให้เห็นถึงมิติใหม่ๆทางพฤติกรรมที่จะช่วยให้เกิดความสุขมากที่สุดสำหรับคนจำนวนมากแล้วทำไมมันยังมีอยู่อีกเขาคิดว่าคำตอบก็คือพวกที่ถือครองอำนาจอยู่ไม่ต้องการความสุขมากที่สุดสำหรับคนจำนวนมากที่สุดนั่นเองครับเบนทัมเนี่ยบอกว่าวิธีกระจัดความขัดแย้งดังกล่าวนะครับคือการทำให้ผู้ปกครองเป็นอันดับหนึ่งอันเดียวกันกับผู้ถูกปกครองหรือจัดให้รัฐบาลไปอยู่ในน้ำมือของประชาชนเสียถ้ามีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างผู้ปกครองกับผู้ถูกปกครองแล้วความต้องการของทั้งสองฝ่ายจะเสมือนหรือสอดคล้องกันครับก็จะเหมือนหรือสอดคล้องกันและทำให้เชื่อมั่นได้ว่าจะเกิดความสุขมากที่สุดสำหรับคนจำนวนมากที่สุดขึ้นได้ความสนใจที่สอดคล้องกันเป็นหนึ่งเดียวกันดังนี้มีแต่ในระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นที่มีความสุขมากที่สุดสำหรับคนจำนวนมากที่สุดมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้เนื่องจากผู้ปกครองก็คือประชาชนและผู้แทนของประชาชนก็จะได้รับการเลือกมาเพราะพวกเขาให้สัญญาว่าจะรับใช้เพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดในทัศนะของเบนทัมนะครับที่พูดมาทั้งหมดนี้การจะนำเอาหลักอรรถประโยชน์มาใช้นะครับจึงจะต้องปฏิเสธหลายๆส่วนนะครับตลอดจนอำนาจและองค์กรที่เกี่ยวข้องทั้งปวงเสียก่อนด้วยเหตุนี้เขาย่อมต้องการที่จะล้มล้างแน่นอนครับระบบขุนนางและองค์กรในศาสนาจักรและมีความปรารถนาที่จะสร้างระเบียบแบบประชาธิปไตยตามแบบสหรัฐอเมริกาโดยเหตุที่ทุกรัฐบาลในตัวเองก็เป็นความชั่วร้ายใหญ่อันหนึ่งความชอบธรรมเพียงประการเดียวที่มีอยู่จึงเป็นการใช้ความชั่วร้ายนั้นไปในทางที่จะป้องกันหรือกำจัดความชั่วร้ายที่รุนแรงกว่าความคิดแบบหัวรุนแรงของเบนทัมจึงเป็นส่วนหนึ่งองค์ประกอบที่อยู่ในความปรารถนาของเขาที่เขาต้องการ
เร่งเร้าให้เกิดการปฏิรูปเพื่อให้หลักการทางปรัชญาของเขาได้เป็นรูปธรรมขึ้นมาในความคิดของเขาการปฏิรูปเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะจะได้สรรสร้างรูปแบบสังคมและขบวนการทางกฎหมายใหม่ที่จะสามารถเอื้อให้เกิดความสุขมากที่สุดสำหรับคนจำนวนมากที่สุดที่เป็นจริงขึ้นมาได้ผู้สนับสนุนหลักการอรรถประโยชน์นะครับที่มีความสามารถคนหนึ่งก็คือจอห์น สจ๊วต มิลล์นะครับเกิดเมื่อปี1806ในช่วงที่มีอายุระหว่าง3ปีถึง14ปีเนี่ยเขาเป็นเสมือนตัวทดลองทางด้านการศึกษาที่เข้มข้นของบิดาของเขานะครับเป็นผู้จัดการให้โดยการรับถ่ายทอดวิชาเกี่ยวกับต้นตำรับนะครับโบราณภาษาและประวัติศาสตร์อย่างหนักอย่างไรก็ตามนะครับการเรียนอย่างเข้มข้นของเขาเนี่ยซึ่งไม่ได้เน้นเพียงแค่การจำเท่านั้นยังรวมไปถึงการฝึกคิดวิเคราะห์วิจารณ์ด้วยครับหลักการมหาสุขนั้นจะถือว่าการกระทำใดๆย่อมถูกต้องตามสัดส่วนหากมีแนวโน้มในการส่งเสริมให้เกิดความสุขและจะถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดหากมีแนวโน้มที่จะเกิดผลตรงกันข้ามกับความสุขคำว่าความสุขนั้นหมายถึงความพึงพอใจหรือการปลดพ้นจากความเจ็บปวดนะครับและไม่เป็นสุขจะหมายถึงความเจ็บปวดหรือการสูญเสียความพึงพอใจไปอย่างไรก็ตามแม้มิลจะเริ่มด้วยหลักการพื้นฐานที่ดูเหมือนกับเบนทัมโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความสุขและความพึงพอใจแต่เขาก็ดำเนินความคิดต่อไปในแนวทางที่ต่างออกไปครับคือมีการตีความใหม่ในเรื่องที่เกี่ยวกับบทความของการพึงพอใจที่มีต่อจริยธรรมแง่มุมเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพครับเบนทัมเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าระดับความพึงพอใจจะต่างกันก็เพราะมีขนาดของจำนวนที่ต่างกันพฤติกรรมที่ต่างกันย่อมก่อให้เกิดความพึงพอใจที่ต่างกันโดยปริมาณเขายังกล่าวอีกด้วยว่าการเล่นเกมปุ่มกดนั้นดีเท่ากับบทกวีซึ่งหมายความว่าเกณฑ์เพียงอย่างเดียวที่จะทำให้พิจารณาความดีได้ก็คือปริมาณของความพึงพอใจหลักการประเมินเช่นนี้เท่ากับว่าพฤติกรรมทุกรูปแบบที่สร้างปริมาณความพอใจได้เท่ากันย่อมถือว่าเป็นการกระทำที่ดีเท่ากันด้วยเขาเน้นเรื่องปริมาณเป็นหลักเนาะไม่ว่าพฤติกรรมนั้นจะเป็นการเล่นเกมปุ่มกดหรือเป็นการเพลิดเพลินกับการเขียนบทกวีก็ตามจนเขากลับกล่าวว่าเพราะในเมื่อมีประหลอดวัดระดับความร้อนหรืออุณหภูมิได้ก็ควรจะมีประหลอดวัดระดับความคุณธรรมด้วยที่สามารถวัดระดับของความสุขและความไม่เป็นความสุขได้เช่นกันในขณะที่เบนทัมกล่าวว่าการเล่นเกมปุ่มกดเนี่ยดีเท่ากับการเขียนบทกวีจอห์น สจ๊วต มิลล์เนี่ยบอกว่าอยากจะเป็นโซกราติสที่ไม่พอใจมากกว่าเป็นคนโง่ที่พอใจและมันย่อมต้องดีกว่าที่จะเป็นมนุษย์ที่ไม่พอใจแทนที่จะเป็นหมูที่พอใจมิลล์กล่าวว่าความพึงพอใจย่อมมีระดับที่แตกต่างกันในแง่ของชนิดและคุณภาพด้วยมิใช่ต่างกันแค่แง่ปริมาณเท่านั้นมนุษย์มีลักษณะที่ถูกยกระดับจนสูงกว่าระดับความกระหายไข้ของสัตว์เดรัจฉานทั่วไปจอห์น สจ๊วต มิลล์เนี่ยได้พูดไว้อีกนะครับว่าคงเป็นเรื่องพิกลถ้าการประเมินค่าความพึงพอใจจะขึ้นอยู่กับปริมาณเพียงแง่เดียวการให้ค่าที่สูงกว่านั้นเนื่องมาจากคุณภาพของความพึงพอใจที่สูงกว่าจนเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วแง่ปริมาณของความพึงพอใจกลายเป็นเรื่องไม่สู้สำคัญนักนะครับเขาพูดถึงแง่คุณภาพมากกว่าปริมาณเนาะเขายังคิดแตกต่างจากเบนทัมไปไกลกว่านั้นอีกครับคือมิลล์เนี่ยได้วางหลักพื้นฐานความคิดเห็นของเขาว่าความพึงพอใจมีคุณภาพแตกต่างกันหลากหลายอยู่ในหลายโครงสร้างของธรรมชาติมนุษย์อีกดังนั้นจึงต้องมุ่งเน้นสนใจไปที่คุณลักษณะของความเป็นมนุษย์ซึ่งจะสามารถใช้เกณฑ์ในการกำหนดความสุขหรือความดีได้ด้วยนะมิใช่ไปสนใจเพียงแค่แบบว่าความพึงพอใจอย่างเดียวด้วยเหตุนี้มิลล์จึงกล่าวว่าจะมีมนุษย์บางส่วนที่ยอมเปลี่ยนแปลงตนเองไปเป็นดังสัตว์ชั้นต่ำกว่าตนเพียงเพราะต้องการให้ได้รับความพึงพอใจในแบบของสัตว์เดรัจฉานอย่างเต็มอิ่มแต่จะไม่มีมนุษย์ที่ฉลาดคนใดเลยที่จะยอมโง่ไม่มีผู้ที่ฝึกมาดีแล้วจะยอมหูตาป่าเถื่อนและไม่มีผู้ที่มีสัมปชัญญะคนใดจะยอมต่ำช้าเห็นแก่ตัวถึงแม้ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะถูกชักชวนว่าความโง่ก็ดีความหูตาป่าเถื่อนก็ดีความต่ำช้าก็ดีเป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจมากกว่าก็ตามสำหรับมิลล์แล้วนะครับความพึงพอใจจะต้องแบ่งระดับโดยอาศัยคุณภาพเป็นเกณฑ์มิใช่อาศัยปริมาณและถ้าความพึงพอใจนั้นมีการแบ่งระดับโดยอาศัยปริมาณเป็นเกณฑ์ความพึงพอใจก็มิใช่มาตรฐานวัดคุณธรรมอีกต่อไปส่วนในหัวข้อของเรื่องเสรีภาพนะครับจะพูดแบบสั้นๆเนาะมิลล์เนี่ยได้พูดไว้ว่าเขาเชื่อนะครับว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเป็นวิถีทางที่จะใช้บำบัดความชั่วร้ายในสังคมได้และมั่นใจว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยความสนใจของผู้ปกครองกับผู้ถูกปกครองเนี่ยจะเหมือนกันพอผู้ปกครองก็คือผู้ถูกปกครองด้วยสำหรับมิลล์นะครับเขาไม่ได้มีความศรัทธาต่อประชาธิปไตยมากมายเท่ากับเบนทัมนะถึงแม้เขาจะเห็นพ้องด้วยว่าประชาธิปไตยเป็นรูปแบบการปกครองที่ดีที่สุดแต่เขาได้กล่าวไว้ในความนำเบื้องต้นของเขานะครับเรียงความว่าด้วยเรื่องเสรีอย่างเงี้ยเขาชี้ให้เห็นอันตรายที่แฝงอยู่ในรัฐบาลแบบประชาธิปไตยนะครับมิลล์เตือนไว้ด้วยหลักการที่ว่าเจตจำนงของประชาชนมักจะเป็นเจตจำนงของคนเฉพาะคนกลุ่มใหญ่เท่านั้นจึงมีความเป็นไปได้ในที่สุดว่าเสียงส่วนใหญ่ดังกล่าวจะ
กดขี่เอาเปรียบเสียงคนกลุ่มน้อยนอกจากนี้ยังอาจเกิดมีการเผด็จการทางความคิดแทรกซึมอยู่ในระบอบประชาธิปไตยด้วยซึ่งถือเป็นความเลวร้ายมากๆพอกับการกดขี่ด้วยเหตุนี้แม้จะเป็นประชาธิปไตยก็จำเป็นต้องมีมาตรฐานการป้องกันและมีความเห็นว่าต้องมีการจำกัดบทบาทการนำของรัฐบาลเอาไว้ด้วยจุดมุ่งหมายเพียงอย่างเดียวที่สังคมศรีวิไลจะปล่อยให้อำนาจรัฐสามารถขัดขืนเจตจำนงและอยู่เหนือประชาคมได้ก็คือเป็นไปเพื่อป้องกันอันตรายให้แก่ผู้อยู่ร่วมในสังคมอื่นๆแน่นอนว่าบทบาทตามกฎหมายของรัฐบาลย่อมยังคงอยู่นะครับเพียงแต่มิวเห็นว่าไม่ควรจะให้รัฐบาลเข้าไปแทรกแซงนะครับจะมีลักษณะประมาณนี้แบบห้ามไปแทรกแซงหนึ่งคือเมื่อการกระทำนั้นเอกชนสามารถทำได้ดีกว่าก็อย่าเข้าไปแทรกแซงข้อ2แม้รัฐบาลจะกระทำการได้ดีกว่าแต่เป็นสิ่งที่น่าปรารถนากว่าหากให้เอกชนทำทั้งนี้เพื่อให้ประโยชน์ทางการศึกษาหรือทางการพัฒนาคือถ้าเขาทำได้ดีกว่าก็อย่าไปแทรกแซงเนาะมิวได้บอกไว้ในข้อ3ด้วยเช่นกันครับเมื่อเล็งเห็นว่าจะเกิดอันตรายเนื่องจากเป็นการเพิ่มพูนอำนาจให้แก่รัฐบาลโดยไม่จำเป็นมิวเนี่ยได้ประกาศอย่างแข็งกร้าวว่ายกเว้นแต่ในกรณีที่เป็นการพิทักษ์ปกป้องอันตรายแล้วคนเราจะต้องไม่โอนเอียงไปตามอำนาจของรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่ความดีของตนเองไม่ว่าจะเป็นในทางการหรือทางจริยธรรมยังมิได้เป็นเครื่องประกันได้เพียงพอคือมิวเนี่ยได้พูดไว้นะครับเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยไม่ควรเข้าไปแทรกแซงเสรีภาพของบุคคลอื่นแม้จะทำไปเพื่อประโยชน์ของตัวเขาเองบ่อยครั้งที่การอ้างถึงเรื่องผลดีต่อมนุษยชาติทำให้รัฐบาลก้าวล่วงเข้าไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของมนุษย์